สวัสดีครับสำหรับ Geometry Nodes ที่ผมจะมาสอนกันในวันนี้นะครับจะเป็นการแปลงวัตถุหนึ่งไปเป็นอีกวัตถุหนึ่งผมจะสาธิตให้ดูโดยเคลื่อนตัว empty ตัวนี้นะครับในแกน y นะครับเมื่อผมเคลื่อน empty เข้ากลับตัว sphere นะครับมันจะเริ่มเปลี่ยนนะครับไปเป็นลูกบากนะครับแล้วก็เวลาเลื่อนขึ้นไปอีกมันก็จะเปลี่ยนย้อนกลับมานะครับซึ่งไอตัว empty ตัวนี้ผมสามารถเลื่อนนะครับไปในแกนไหนก็ได้นะครับอยากจะให้มันmorph มาจากด้านบนลงด้านล่างก็ได้หรือว่าจากแกน x นะครับนี้ก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมวิธีการทำได้เลยนะครับเมื่อเราเปิดไฟล์ Blender ขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ลบ Object ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปแล้วก็เพิ่ม Plane ขึ้นมานะครับเหมือนเดิมมาที่แถบ Geometry Nodes นะครับกด New นะครับแล้วก็กด Pin เพื่อล็อกตัวกราฟมันไว้นะครับ Group Input ก็ลบไปนะครับขั้นแรกนะครับผมจะเอาลูกบาศก์ขึ้นมา1ตัวนะครับแล้วก็ไอโคสเฟียร์นะครับเป็นวัตถุตัวที่2นะครับจากนั้นผมก็ต่อมันเข้ามานะครับเราก็จะได้ลูกบาศก์ขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วเราก็จะนำตัว geometry ของทั้ง2ตัวเนี่ยมาเชื่อมต่อกันเพื่อให้มันแปลงไปมาสลับกันไปมาได้นะครับวิธีการทำก็คือผมจะเพิ่ม set position node เข้ามานะครับแล้วก็ตัวที่จะทำการ sample นะครับในเวอร์ชันก่อนๆเนี่ยเราจะใช้โหนดที่ชื่อว่า transfer attribute นะครับแต่ว่าหลังจาก Blender เวอร์ชัน 3.6 ขึ้นมาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นโหนดตัวนี้นะครับเราต้องเอา sample index เข้ามา1อันนะครับเปลี่ยนเป็นเวกเตอร์นะครับเพราะเราทำงานกับเวกเตอร์นะครับเสร็จแล้วก็อีกโหนดตัวหนึ่งนะครับ sample nearest นะครับเราทำการต่อช่อง index เข้ากับ index ของ sample index นะครับเซตตัว geometry เราก็ต่อเข้ามาในช่องแบบตามนี้นะครับเสร็จนะครับสิ่งที่จำเป็นก็คือเราต้องบอกว่าเราจะ sample อิงจากตรงไหนนะครับผมจะอิงจาก position หรือตำแหน่งนะครับต่อเข้ามาแบบนี้นะครับกดเซฟไปเสร็จแล้วนะครับโหนดระหว่างกลางเนี่ยที่เราจะให้มัน morph นะครับผมจะใช้เป็น mix เป็น vector match นะครับแล้วก็ขอดูก่อนนะครับอันนี้ไม่มีนะครับเปลี่ยนเป็น mix vector นะครับเข้ามานะครับตัวข้างล่างนะครับ sample index ต่อเข้าช่อง B นะครับส่วนช่อง A นะครับเรา shift D นะครับ copy ตัว position node ออกมาแล้วก็ต่อเข้าตำแหน่ง A และต่อเข้ากับ position ตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่าตัวลูกบาศก์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนตำแหน่งแล้วนะครับตัว position เนี่ยจะอ่านค่าย้อนกลับไปที่cube node นะครับเพื่อหาตำแหน่งของตัว cube ตัวนี้นะครับเราจะใช้ค่า factor นะครับในการเปลี่ยนนะครับแต่จะเห็นได้ว่านะครับค่า factor เนี่ยมันเปลี่ยนได้ไม่จากลูกบาศก์เปลี่ยนเป็นไอโคสเฟียร์เปลี่ยนไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องเพิ่ม geometry ให้กับทั้ง2ตัวนี้นะครับผมจะเพิ่มเข้าไป
อกนะครับที่ไอโคสเฟียร์นะครับส่วนตัวลูกบาศก์นะครับเราเพิ่มค่า vertice นะครับไป20นะครับโอเคอันนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วลองเล่นนะครับอันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับมันจะsample แล้วก็ mix ตำแหน่งเข้าด้วยกันซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็น topology ที่ไม่ได้ perfect นะครับแต่ว่าเราทำงานกับ geometry node เนี่ยมันก็ใช้งานได้นะครับโอเคเมื่อเราได้เอฟเฟกต์ตามนี้แล้วเราใส่ไปนะครับ set shade smooth นะครับและเรายังเพิ่มนะครับsub division surface เข้าไปได้อีกนะครับเพื่อให้ตัว geometry เนี่ยออกมาเนียนนะครับเวลาเราแปลงไปกลับมาเนี่ยมันก็จะดูสวยงามขึ้นนะครับเสร็จแล้วนะครับในการสร้างตัวเอฟเฟกเตอร์นะครับเพื่อให้มันมอร์ฟได้น่าสนใจมากขึ้นนะครับผมจะเพิ่ม empty ขึ้นมานะครับเป็นอันไหนก็ได้นะครับเพิ่มเข้ามา1ตัวแล้วก็ลากมันเข้ามานะครับในหน้าต่าง geometry node นะครับเสร็จแล้วเราจะเพิ่ม mesh line นะครับต่อเข้ามานะครับในช่อง location นะครับต่อที่ start location นะครับเสร็จเขาเนี่ยเราเหลือแค่1เพราะเราจะอิงจากตัว mesh line เนี่ยคือเรารวมตัว empty เข้ากับ mesh line นะครับตัว empty จะอยู่ข้างนอกครับ mesh line จะเป็นอยู่ใน geometry node เสร็จแล้วนำเอา geometry proximity นะครับเป็นโหนดที่ผมสอนไปในวิดีโอตัวที่แล้วนะครับปรับเป็น point นะครับเสร็จแล้วนะครับเราเลื่อนออกมาก่อนตัวนี้ลองลากนะครับช่อง position เข้ามาที่ตัว factor นะครับเพราะเราจะให้ตัวเนี่ยเป็นควบคุม factor นะครับโอเคเราลองอันนี้ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการเพราะเราต้องเพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับ map range นะครับในการปรับค่านะครับให้มันมีเอฟเฟกต์ที่ละเอียดมากขึ้นนะครับค่าที่ผมจะใช้นะครับอันดับแรกนะครับตัว from min นะครับผมจะปรับเป็น1นะครับสำหรับ from max นะครับผมจะเป็น 1.4 นะครับเสร็จแล้ว to min นะครับก็0นะครับแล้วก็ to max ก็0แล้วเราก็ลองดูนะครับดูว่ามันเปลี่ยนอะไรไปไหมนะครับถ้ามันยังไม่เปลี่ยนนะครับเราสามารถโอเคผมต่อผิดจริงๆต้องต่อเป็นช่อง distance นะครับเข้ากับ valueโอเคอันนี้ได้แล้วโอเคแบบนี้อันนี้จำเอาไว้นะครับถ้าต่อผิดเนี่ยตัว geometry proximity นะครับปกติเราจะใช้ค่า distance นะครับก็คือค่าระยะห่างระหว่างตัวอันนี้คือ proximity ระยะห่างระหว่างสิ่งที่เราจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์นะครับถ้ามันห่างนะครับมันก็จะไม่เกิดเอฟเฟกต์หรือเอฟเฟกต์มันหายไปนะครับถ้ายิ่งใกล้นะครับเอฟเฟกต์มันก็จะส่งผลนะครับณที่นี้จะส่งผลต่อค่า position ระหว่างวัตถุ2ตัวนะครับถ้าเป็นในวิดีโอรอบก่อนเนี่ยก็คือจะเป็นค่าสเกลนะครับที่ผมตั้งเอฟเฟกต์เอาไว้นะครับเสร็จแล้วนอกเหนือจากนี้เรามาดูกันต่อว่าจะเล่นอะไรได้อีกนะครับผมจะเพิ่ม float curve เข้ามานะครับตัวนี้จะช่วยให้เราเนี่ย
ตั้งค่าการมอร์ฟได้น่าสนใจมากขึ้นนะครับมันจะเริ่มมาเป็นคือข้างล่างนะครับคือ0บนสุดคือ1นะครับจำเอาไว้นะครับล่าง0บนสุดคือ1แล้วก็ดูว่าโอเคอันนี้คือมันเป็นรูปทรงอันนี้ดูง่ายนะครับยิ่งขึ้นสูงเนี่ยมันก็จะยิ่งขึ้นมานะครับผมก็ปรับให้มันดูเหมือนเป็นคลื่นนะครับผมลองปิดนะครับเห็นไหมครับมันจะมอร์ฟได้สวยขึ้นไปอีกนะครับแล้วเราก็ทดลองนะครับถ้าอยู่ตรงกลางนะครับมันก็จะกลายเป็นลูกบาศก์นะครับผมลองในแกน x นะครับใช้ได้นะครับตัว Geometry Proximity เนี่ยจะใช้ได้ทั้งทุกแกนนะครับเมื่อได้แล้วอันเนี้ยเราสามารถเอาไปปรับใช้กับงานโฆษณาได้อย่างเช่นเราอยากจะมอร์ฟนะครับจากกระป๋องน้ำอัดลมไปเป็นขวดแก้วนะครับเราก็ใช้วิธีการต่อโหนดตัวนี้แล้วก็ปรับจูนค่ากันสักนิดนึงนะครับและถ้าอยากให้มันมีเอฟเฟกต์มากขึ้นเนี่ยเราก็สามารถต่อโหนดอื่นๆเข้ามาเสริมได้อีกนะครับแต่ว่าผมจะสอนแค่เบสิกพื้นฐานเพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายกับการใช้ Geometry Node เพื่อทำ Morphing Effect นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ